ตอนที่เป็นคนดูตอนนั้นจำได้เลยว่าไปดูดาราหนังโป๊ที่เราชอบแล้วเขาก็มาเป็นโกโก้บอยด้วยอันนี้มันคือแบบเชี่ยดาราหนังโป๊ที่กูเคยแตกด้วย นึกออกว่าภาพที่เราเคยจินตนาการว่าเรากำลังสาวตอนที่เขาแบบอยู่ในคลิปอะแม่งมาอยู่ตรงหน้าแล้วอะperception เรื่องของโกโก้บอยในยุค10 ปีที่แล้วยูจะต้องมีบอดี้ไทป์แค่บอดี้เดียวแต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วก็รู้ว่าแบบคนชอบหุ่นแบบอย่างนี้ก็มีคือน้องบางคนแบบว่าพี่เธออุ้ยชอบคนนี้มากเลยอะเสร็จหลายรอบมากกับลูกบ้ากระเป๋า แล้ววันนี้แกได้เจอตัวเป็นๆได้เอาเงินใส่กางเกงในเขาหรือเอาเงินคาบใส่ปากแล้วเขาเอาปากมาคาบอะเหมือนบัตรจับมืออ่ะแต่อันนี้เป็นบัตรจับหYou just, I just queen. This is really nice. You're queen? Yeah. The cool doesn't bother me anyway. Nice to meet you. Nice to meet you. ำโอเค everyone we go blocking Okay. How wanna dance like ตัวเล็กสุดเลยอะตัวเล็กมากเลยอะ ตัวเล็กบ้าง คนอื่นมันตัวเป็นยักษ์เดินอย่างนี้แล้วเดินทางอย่างนี้ไม่ใช่หรอโดนเย็ด and then Logan and Lusa separate หนูแล้วแม่ The left one you can stay bye bye sashay sashay away บายบาย ไปนี่ไปตรงกลางโอเคเซนเตอร์ท่านหนึ่งครับ ชื่อฮิวโก้ครับ ปัจจุบันทำงานเป็นวิศวกรท่าเรืออยู่ที่ระยอง ก็อาชีพหลักก็วิศวกรแต่ว่าอาชีพรองก็ตอนนี้เป็นโกโก้บอย ทุกวันนี้ยังมีคนเรียกผมว่าโคโยตี้อยู่เลย ทุกคนโก้เป็นไงบ้างที่ไปเต้นโคโยตี้มาอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่ครับเป็นโกโก้บอกเขาก็งงว่าโกโก้คืออะไรเราก็บอกว่าอ๋อที่ไปเต้นนี่ก็คือแบบเหมือนไปเชียร์อัพลูกค้าไปเต้นโชว์แบบตามธีมถ้าเป็นโกโก้แบร์ลองให้อธิบายสั้นๆก็เหมือนกันครับเหมือนกับโกโก้บอยนี่แหละแต่ว่ามันก็มีความอ้วนความน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมานิดนึงหรือบางคนที่มีไทป์ที่แบบมีขนหรือมีกล้ามแต่ว่ามันต้องมีแฟตขึ้นมาด้วยอย่างนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภทของแบร์ตัวโกโก้บอยหรือโกโก้แบร์นะครับพูดรวมกันไปหมดเลยมันคือแอมเบียนต์หนึ่งของปาร์ตี้ก็คือจะขึ้นไปโชว์เต้นอิมพอไว้ตามเพลงตามท่อนตามกับโปรดักชันที่เขาส่งมาให้ก็เป็นแดนเซอร์นั่นแหละเพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ที่มันขายความเซ็กซี่อย่างเงี้ยมันเลยดูถูกเป็นไฮไลท์ขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ยพวกนี้มันเป็นการดึงพิงค์มันนี่สุดๆเพราะว่า LGBT ไม่มีลูกไม่ต้องเทคแคร์เรื่องการศึกษาลูกไม่ต้องส่งลูกเรียนเมืองนอกไม่ต้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ยเขาใช้ไปกับความสุขตัวเอง we call pink money เพราะฉะนั้นกลุ่ม LGBT นี่แหละเป็นกลุ่มที่ใช้เงินกับปาร์ตี้กับอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะแล้วเขามาทีเนี่ยโรงแรมตรงข้ามเต็มเนี่ยเต็มทุกคนรอเลยคุณเดิมเมื่อไหร่จะจัดงานอีกคะอะไรอย่างเงี้ยมันขายได้ไงมันดึงเม็ดเงินจริงๆไม่ไก่กาอะไรเงี้ยเย้ค่าเน็ตสีท อัน อ เน็ ง ตแบบนี้เลยครับ แต่ไม่มีโซ่ How do you feel right now? การเซอร์วิส I'm so sleepy. ต้องบอกว่าเป็นเด็กที่โตมาจากชลบุรีแล้วก็ย้ายไปอยู่พัทยาน่าจะประมาณ7 ขวบ 7-8 ขวบที่ไปอยู่พัทยาแล้วก็ค่อยย้ายเข้ากรุงเทพแต่ว่าตอนที่โตมาที่พัทยามันจะเห็นแบบสารพัดอย่างเลยซึ่งมันเป็นจังหวะที่เราอะนั่งรถผ่านนั่งรถแบบออกมาจากโลตัสแล้วก็แบบติดไฟแดงก็นั่งมองว่าเขาทำอะไรอะป้ายแบบใหญ่มากเลยนะบอยทาวน์แบบเขาทำอะไรอะแบบทำไมผู้ชายเต้นๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็รู้สึกแบบดูแล้วเสียวว่ะคือตอนเด็กไม่รู้เลยนะว่าคำว่าเงียบมันเป็นไงแต่มันรู้สึกแบบอยู่ดีแบบใจมันวิวแบบหัวใจมันเต้นแบบตึบอะไรเงี้ยเพิ่งมารู้ตอนโตว่ามันเรียกว่าเงียบเราก็แบบโตมาอีกสักนิดนึงอ่ะเราก็เพิ่งมารู้ว่าสิ่งพวกนี้ที่แบบเราเห็นอ่ะเขาเรียกว่าแบบโคโยตี้เราเริ่มต้นจากการแบบไปค้นหาในคีย์เวิร์ดว่าผู้ชาย
เต้นที่พัทยา แล้วมันก็จะแบบว่าเป็นโคโยตี้เป็นโกโก้บอยแต่ตอนนั้นจำศัพท์ไม่ค่อยได้ แต่เรารู้แค่ว่ามันจะมีแบบคำว่าชายขายบริการพัทยาแบบเป็นข่าวอะไรพวกนี้ขึ้นมา เราก็รู้สึกว่าขายบริการคือขายอะไรอ่ะเต้นอย่างนี้ก็ได้เงินเหรอน่าสนใจนะแล้วก็อาจจะแบบเพราะว่าชอบกิจกรรมที่มันเป็นการแสดงมาตั้งแต่เด็กด้วยมั้งก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นว่ะอยากลองทำว่ะพอโตขึ้นมาหน่อยก็เข้าใจมากขึ้นว่าขายบริการมันคือแบบทางเพศนะแบบมีเซ็กนะ แต่สิ่งที่เราอยากทำอ่ะเราไม่ได้อยากมีเซ็กคือจุดเริ่มต้นอ่ะเราไปเที่ยวร้านกับเพื่อนร้านชื่อว่าไดเอทแล้วเราก็บอกพี่ที่เขาเคยเป็นโกโก้อะว่าแบบเฮ้ยพี่ผมอยากเต้นบ้างทำไงพูดเล่นๆนะแล้วพี่เขาก็มองแบบซีเรียสเลยนะไปทำนมมาก่อนแล้วก็แบบอันนี้จริงจังเรื่องเนี่ยก็ไปทำนมมาก่อนคือทำไงบอกมึงนมแฟบขนาดนี้มันเป็นไม่ได้หรอกอะไรแล้วก็มันก็เป็นจุดดึงดูดแหละมั้งแล้วก็เหมือนกลับมาคุยกันอีกทีก็ตอนที่เรารู้สึกว่าอยากเต้นจริงๆแหละเราก็จริงจังมากเลยแล้วก็ถามเขาแบบทำไงจะได้เต้นหุ่นผมพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากนั้นมาหลังจากที่เขาบอกให้ไปปั๊มนมมาแล้วก็เข้าฟิตเนสจริงจังเลยนะทั้งแบบคุมเรื่องกินต้องไปจ้างเทรนเนอร์ว่าแบบต้องเติมกล้ามตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยครับจริงจังมากแล้วก็หลังจากนั้นมาประมาณปีนึงก็มาถามเขาว่าผมพร้อมหรือยังแบบหุ่นได้หรือยังจริงๆมันก็ยังไม่ได้แต่ว่าเผอิญมันมีอีเวนท์ที่เขาจัดแบบเป็นออดิชั่นของโกโก้แบร์ขึ้นมาก็คือคัดโกโก้บอยที่มีลักษณะไทป์หมีครับไปออดิชั่นก็จะมีแบบกลุ่มมิสเตอร์แบร์ที่ไปประกวดแล้วก็คนอื่นๆที่เขารู้จักแล้วก็ทับทามมาลองแบบมาประกวดดูสิมาคัดตัวดูสิผลก็คือได้ก็งงๆเหมือนกันว่าแบบได้เหรอวะตอนขึ้นเวทีครั้งแรกอะรู้สึกว่าตอนที่ซ้อมอะเราโคตรมั่นใจเลยตอนทำเวิร์กช็อปเราโคตรมั่นใจเราทำได้ดีเลยแต่พอขึ้นเวทีปุ๊บ1ชุดวาบวิว2สรีระแบบมีความเพลทเหมือนเราตั้งเป้าไว้ว่าในก่อนขึ้นเวทีอะเราอยากได้ประมาณเนี้ยแต่พอเราไปจริงอะแม่งเสือกได้แค่นี้เองอะก็ขาดความมั่นใจแล้ว2ก็คือเรื่องของแบบต้องไปเต้นกับโกโก้ต่างชาติที่เขาเป็นดาวอยู่แล้วแล้วก็โกโก้ไทยเองที่คนรู้จักเยอะคนติดตามเยอะแล้วเราเป็นแบบเหมือนใครไม่รู้ที่อยู่ดีก็โผล่มาบอกน้องอยากเต้นโกโก้มาเต้นโกโก้สีอะไรอย่างงี้แต่ว่าถามว่าตอนนั้นที่มั่นใจที่สุดคืออะไรมั่นใจที่สุดคือเรื่องของการเต้นเพราะว่าในระหว่างที่ซ้อมหรือว่าตอนที่กำลังจะขึ้นเวทีเองก็ตามอ่ะเราดูตัวเองในกระจกแล้วเราก็ชอบตัวเองในโฟล์ของการเต้นมากๆพอขึ้นไปบนเวทีก็ใส่เต็มจริงนะใส่แบบใส่สนุกเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเวทีแรกแบบไม่อยากให้แบบเฮ้ยมาเต้นได้ไงแบบเต้นไม่ดีเลยอะไรเงี้ยแต่พอลงมาแล้วก็แบบคนชมเยอะก็ขอบคุณครับแบบขอบคุณมากๆเพราะว่าเราเองอ่ะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับคำชมในด้านของหน้าตาด้านของรูปร่างแต่ว่าเราคาดหวังในเรื่องของการเต้นครับมันจะมีช่วงที่หายไปแบบลืมไปแล้วว่ามันเคยเป็นความฝันนะครับแล้วพอได้กลับมาดูมันก็เหมือนเริ่มไปจุดว่าแบบเราเคยครั้งนึงเราเคยอยากทำนะก็เลยแบบมาตามหาอะไรที่แบบคิดว่าชอบจริงๆแอนละแนงปะ ทิ้งเอวจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่แบบเหมือนเราชอบเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะเราก็เหมือนแบบเราก็แค่ชอบไงแต่พอเพื่อนทำให้มันเป็นปัญหาว่าแบบกลุ่มเพื่อนไม่ยอมรับอ่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็น่าจะรู้เรื่องเร็วมั้งเหมือนครูปกครองอ่ะโทรไปว่าลูกออกจากโรงเรียนไปนะแบบไม่รู้หายไปไหนอะไรเงี้ยน่าจะมีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่าพอเรากลับไปกอดแม่ปุ๊บแม่ก็บอกว่าแม่รู้หมดแล้วนะแล้วก็แต่ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงลูกก็เป็นลูกของแม่อยู่ดีหลังจากนั้นแหละที่ทำให้รู้สึกว่าทุกเรื่องก็จะคุยกับแม่เท่าที่คุยได้แต่ปัจจุบันจะคุยกับแฟนมากกว่าทุกวันนี้เวลาสมมุติว่าบินไปเต้นที่ไกลๆอ่ะต้องเอา2ตัวเนี้ยไว้กับที่บ้านเขาถามว่าไปไหนบอกไปทำงานอะไรคือเราบอกว่าไปเที่ยวก็ได้ไงแต่เราไม่อยากโกหกก็เลยบอกว่าไปทำงานไปเต้น
เอาไปเต้นยังไงอ่ะก็เลยเปิดให้เขาดู เขาก็แบบทำไมต้องไปเต้นอย่างนี้ด้วยอะลูกมันได้เงินคุ้มหรอจะเหนื่อยไหมเดินทางไหมมีคนเขามาทำอะไรหนูไหมอะไรเงี้ยหรือว่าหนูต้องไปทำอะไรให้มันแบบว่าวิวไหมแบบเกินเลยไหมตามที่เขาเห็นเลยแบบพอคนเห็นรูปโกโก้บอยปุ๊บบนเวทีอ่ะแม่งจะคิดแบบคำถามที่แบบเป็นด้านแบบด้านลบๆได้เยอะมากๆอ่ะเขาก็พยายามเลือกคำถามที่ซอฟต์แล้วก็มาถามเราเรื่อยๆรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคือเข้าใจในความเป็นห่วงเลยเพราะว่ามันคือความเป็นห่วงที่เราเคยถามตัวเองมาก่อนเหมือนกันเราเองอ่ะถือว่าการเป็นโกโก้บอยในครั้งเนี้ยมีอีกหลายมุมมองที่ทำให้เรารู้สึกว่าโชคดีจังที่เราได้ทำหนึ่งเคลียร์เรื่องพ่อเรา เพราะว่ามันอาจจะเคยมีครั้งหนึ่งที่ทะเลาะกันหนักมากกับพ่อครับเหมือนช่วงที่เราอกหักมั้งแล้วเราก็แบบดาวๆอะไรเงี้ยพ่อก็แบบว่าเลิกเป็นได้ไหมแบบเกย์เนี่ยมันไปเป็นตามกระแสทำไมคือพ่อไม่เข้าใจเว้ยก็เลยบอกพ่อไปว่า ถ้าฉีดยาแล้วมันหายกูฉีดไปแล้วแล้วก็ทำให้พ่อมาคิดว่า จริงๆอ่ะมีลูกชายอยู่แค่คนเดียวแล้วมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งไงถ้าสมมุติว่าไม่ยอมรับเขาอะแล้วเขาจะอยู่ยังไงต่อ เขาจะต้องระหกระเหินไปอยู่ข้างนอกไหม แล้วพ่อตัดความกังวลได้หรอว่าจะไม่เป็นห่วงเรา 2. ให้เขารู้ว่าคนมีงานประจำทำอะทำอาชีพนี้ได้เหมือนกันทำอาชีพนี้สามารถเรียนจบป.โทได้ สามารถมีงานประจำสามารถมีแฟนได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องมีเรื่องเสื่อมเสียถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่เนี่ยมันคือความชอบของเรา ถ้าทำแล้วมีความสุข แม่จะพูดตลอดว่า ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำแต่ถ้าสมมติว่ามันมีความทุกข์เข้ามาจนรับไม่ไหวให้พอ เราถ้าสมมุติว่าทุกบ้านคิดแบบบ้านผมได้นะ เราอยู่กันได้แบบแฮปปี้มากเลย เงินที่ผมหาได้ก็ให้ที่บ้านให้ตัวผมเอง ให้แมวใช่ไหมครับ อะไรที่เราเต้นแล้วเราบอกว่า ความสุขจริง ๆ นะครับ คิดหน้าแล้วเหมือนจะไม่จริงแล้ว พอคิดหน้าเหมือนจะไม่จริงแล้ว ความสุขจริง ๆ ก็คือ ชอบตัวเองณโมเมนต์นั้นไหม ผมว่าไม่ต้องเด็กหรอก ต่อให้เป็นผู้ใหญ่เองอะ่ะ มันไม่มีใครกล้าตำหนิความฝันตัวเองหรอก เพราะมันคือความสุขเดียวที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง บางคนก็พับเก็บไว้เป็นความสุขเล็ก ๆ ก็ได้ ต่อให้วันหนึ่งที่เราได้ทำรู้แล้วว่ามันมีข้อเสียตามมาเยอะกว่าถ้าถามว่าถ้าวันหนึ่งเราพับเก็บกลับไปเป็นความฝันอีกรอบหนึ่งเราจะไปตำหนิมันอีกเหรอ